คราวนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงบุ๊กเซลนะครับสวยเสียงดีคู่หนึ่งนะครับตัวนี้เดนเทคนะครับเดนเทคนะครับเมคอินเดนมาร์กนะครับตัวนี้มาจากตู้ยุโรปนะครับมาจากตู้ยุโรปนะครับมาจากประเทศทางแถบยุโรปเลยนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนะครับรุ่น Opus 3นะครับ Opus 3นะครับนี่ครับ Make in Denmark นะครับตัวนี้ของแท้เลยนะครับมาจากตู้ยุโรปนะครับตู้รูระบายเบสอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้สภาพสวยมากนะครับต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับจะมีแต่อยู่ในเว็บแถบยุโรปทั้งนั้นนะครับเมืองไทยหายากอยู่นะครับคู่นี้ดอกเบสขนาด5นิ้วนะครับกลวยโพลีขอบผ้าขอบยางนะครับขอบยางอย่างดีเลยครับเดิมๆนะครับไม่มีคำว่าซ่อมนะครับคู่นี้นะครับเสียงแหลมเป็นซอฟต์โดมนะครับเสียงละมุนละไมมากนะครับไม่กัดหูนะครับถ้าขนาดนี้ก็4นิ้วนะครับถ้าภายในตรงนี้ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งนะครับเสียงดีครับตามสไตล์ยุโรปนะครับลำโพงเดนมาร์กนะครับเดนมาร์กเป็นประเทศที่ทำลำโพงเสียงดีนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูเลยนะครับลองฟังเสียงดูนะครับเสียงร้องเสียงอะไรหวานฉ่ำนะครับลองฟังดูนะครับเบสก็ดีครับกระชับหนักแน่นนุ่มนวลนะครับเปิดกับแอมโรเทลนะครับตัวนี้down and oh my soul so weary when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. Strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me stormy seas.
shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.โอ้โหเสียงดีมากๆเลยครับเสียงดีมากๆเลยนะครับสไตล์เดนมาร์กนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ